เสียงแคนที่แดนอีสานคือเสียงตำนานดนตรียิ่งใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้แม่เฮาสร้างไว้ให้กูเมืองไทยและเมืองอีสานจูบเจ้าห้าวหาญวิญญาณต่อสู่เสียงแคนของกูเป่าอยู่อีสานเป้าบอกเรื่องราวเป้าเป็นตำนานรายเศร้าสายหวานสนุกสนานแค่นั้นเป่ารายโดยวิญญาณของลูกข้าวเหนียวด้วยความเป็นเสียวเลือดศิลปินประกาศสัตตาให้โลกจนยินว่าเสียงแคนเสียงพินนั้นเนบเบอร์ได้พักขมเหียนกลางทางจะเหยียบยำบัดวันทอดจอดยาวบัดวันเท้ายอดขึ้นยังสิได้กายเกินให้เจ้าเอิญขันได้กินลาบสิ้นอย่าลืมเจ้าแพ้วพัดขันได้กินผ้าเงินผ้าคำก็อย่าสลืมกระเบียนห้าคันว่าได้ขี้สร้างกังหุมสัมปทนก็อย่าสลืมคนจนผู้ขี้ควายควันกาเพื่อข้าแก่งเกียนเห็นให้เกียนแกวัดว่าฮอดแม่น้ำเพื่อสิได้ต่อแกเกียนได้ I saw the fire being in skyIn the sunrise, daybreak, I'm afraid of Kimino. People are all democracy. It is peace. Oh, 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 peace.
อียังสุดๆเล่าเนาะประเทศเนี่ยบ้านผมเรียกว่ามั่วภาษาฝรั่งอื่นบายฮาร์ดยิ่งกว่านั้นเขาเรียกว่าอิมโพรไวส์บอลล่ำนี่ต้องซอยด้วยครับซอยนะครับซอยให้พี่น้องคนบ้านเดียวกันเอาซอยบอลล่ำซอยเบิ้งดูครับเอาซอยผู้สาวสำใหญ่บุรุษจักเสือสีชมพูแม่บัดว่าไอเป็นไอเอานั่นน่ะเขาไปในรูเอาอีหยังเนาะบ้านนี่เนาะเอาอันนั้นเอาอะไรเอาอันนั้นน่ะอันนั้นคืออะไรนั่นเกื้อนไหนเอาเสียงขุดหู้อีปูเอาเสียงขุดหู้อีปูเอาเสียงขุดรูปูบักลาคือผู้แม่ว่าคนฟังแค่เนาะสำนีกับซอยลงยันไหนเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตร้องเพลงหนึ่งนะครับซึ่งผมเคยทำงานให้กับโนมิเตอร์เมื่อประมาณ2537นะครับอาจจะเคยได้ยินนะครับผมอาจจะเป็นคนที่ร้องเพลงไม่ไพเราะนะครับก็อดใจฟังนะครับนะครับว่าเพลงนี้คือเพลงหยังผมสร้างงานอัลบั้มชุดนี้นะครับก็เป็นผลพวงที่ผมต้องยกคุณงามความดีนี้ให้กับพญามหาอินทรีย์แห่งภาษาอาจารย์รงมุมสวรรค์ซึ่งได้สร้างแรงบันดาลใจให้ผมประดิษฐ์คำหนึ่งขึ้นมาในเมืองไทยนั่นคือคำว่าป่าปูนคำว่าป่าปูนทำให้หนูมิเตอร์เกิดขึ้นในวงการเพลงแล้วระบบศิลปะคุ้มครองเศรษฐศาสตร์สิทธิทางศิลธรรมสิทธิทางเศรษฐกิจนี้ก็นำไปองค์ความรู้นี้ไปยกให้กับต่ายอรทัยในชุดดอกหญ้าในป่าปูนสิ่งที่เห็นคุณอาจจะยังไม่ใช่สิ่งที่ใช่คุณอาจจะยังไม่เห็นในวงการมายาและบันเทิงของเมืองไทยI'm sorry.
ดวงนี้มีความจริงใจบ้านหลังน้อยที่อยู่หลังสูงหอมอบอวลด้วยมวลดอกไม้ส่งมาให้เก็บไว้นะเธานะครับผมไม่ค่อยได้ร้องเพลงตัวเองสักเท่าไหร่นอกจากอยู่เบื้องหลังนะครับจริงๆถ้าน้องเล่นเพลงนี้ได้ก็จะขอบคุณมากเพลงที่เป็นโปรดิวเซอร์ให้กับพี่ทักษ์เสริมราชสังกัดอาสยามพ่อมัวได้บ่ล่ะพ่อบายบายครับ